ครับกราบสวัสดีตอนสายครับผมครับมื้อนี้ก็มาส่งลูกก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับมื้อนี้พายุเข้าครับนครพนมครับผมถ่ายบรรยากาศพายุเข้าฝนตกแต่คืนนี่หมดครับตกแรงเมื่อวานนี้จนเท่าเดี๋ยวนี้ครับยังหมดเท่าเลยครับผมเลยถ่ายบรรยากาศให้ชมครับนครพนมวันที่24ครับวันนี้ครับเป็นวันพระใหญ่ครับพายุดิเปรสชันครับจืมปากาครับผมตกขักตกว่าครับมือสัวผ้านี่เขานครพนมเต็มนครพนมบึงกาฬหนองคายสกลนครมุกดาหารนะครับเต็มเลยครับผมครับจังใดก็ขอบคุณท่านที่กดติดตามด้วยครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมครับผมขอบคุณหลายๆครับท่านที่กดติดตามนะครับบรรยากาศนครพนมตอนนี้ครับที่ผมจอดอยู่หน้าโตกโซครับผมเจอปากาครับพายุดีเปรสชันเขานครพนมเต็มครับวันนี้ครับบรรยากาศเมืองนครพนมตอนนี้ครับเวลา9:30ครับผมบรรยากาศเมืองนครครับนครพนมบ้านเฮาตอนพายุเข้าครับนี่ก็15ค่ำวันอาสาฬหบูชาครับอื่นก็เป็นวันเข้าพรรษาครับผมพญาศรีนาคสัตตนาคราชครับบรรยากาศตอนฝนตกลานพญาศรีสัตตนาคราชครับบรรยากาศเด้อพี่น้องบรรยากาศเมืองนครพนมบ้านเฮาวันที่24กรกฎาคม2564ครับผมบรรยากาศตอนนี้ครับกับพายุเจิมปากาครับพายุดีเปรสชัน
ว่าแดงแดงอยู่ครับน้ำแดงน้ำโขงระดับน้ำโขงครับแดงยิ่งขึ้นเลยครับผมบรรยากาศตอนพายุเข้าที่นครพนม อื่นเป็นยังไงเนาะแถวภาคอีสานน่าจะเข้าหมดเนาะครับเนาะเสียแต่นครพนมเต็มๆนะครับพวกบึงกาฬหนองคายสกลสุโขทัยอีกจากน้ำโขงนะครับตัวกระโดดขึ้นนี่แล้วฝนตกหนักเลยนะตอนเก้าโมงกว่าก็ยังมืดครับมืดคือฟ้าคือฝนนะครับเด้อแม่นมืดโทรศัพท์ครับมืดน้ำฟ้าฝนพายุ ชมบรรยากาศนครพนมไปน้ำกันครับผมช่วงฤดูครับไอพายุที่เป็นขั้นเข้าครับชมบรรยากาศนครพนมไปเที่ยววันที่24 กรกฎาคม 2564ครับผมเป็นวันพระครับ15 ครับหลายๆเด้อครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณมากๆครับผมยอดผู้ติดตามก็เริ่มบวกขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้เป็นคำขอบคุณที่ดีครับขอบคุณมากๆครับกำลังใจกับคนทำคลิปครับผมติดตามผมไว้ครับคลิปดีผมก็ถ่ายลงไปเรื่อยๆครับครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ